วัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการถอดคำบรรยายบางช่วงบางตอนนะของดรโจดิสเพนซานะคะที่เกี่ยวกับการหายใจนะเทคนิคการหายใจโดยการดึงน้ำในไขสันหลังขึ้นสู่สมองนะคะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของดรโจเลยนะที่จะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ มันจะช่วยเพิ่มสนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้กับเรานะคะ ดังนั้นเราอยากจะเยียวยาตัวเองหรือว่าเราอยากที่จะดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการมันก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โจได้อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักสรีระวิทยาของร่างกายนะคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงจะต้องหายใจแบบนี้ก็คือการดึงน้ำในไขสันหลังขึ้นสู่สมองเนี่ยนะคะผู้คนส่วนมากเนี่ยคิดว่าจิตใจแล้วก็ร่างกายเนี่ยแยกจากกันแต่ดรโจอยากจะบอกว่าไม่มีวันไหนเลยที่จิตใจไม่มีอิทธิพลต่อร่างกาย แล้วก็ไม่มีวันไหนอีกเช่นกันที่ร่างกายไม่มีอิทธิพลต่อจิตใจ ในทุกครั้งที่เรามีความคิดนะคะเราก็จะมีปฏิกิริยาทางชีวเคมีในสมองเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มคิดถึงสิ่งที่คุณเปิดวงจรต่างๆในสมองของคุณทันใดนั่นเองอีกส่วนหนึ่งของสมองก็เริ่มที่จะปล่อยสารเคมีออกมาและสารเคมีเหล่านี้นะคะทำให้คุณเริ่มรู้สึกอย่างที่คุณคิดค่ะ ถ้าคุณมีความคิดที่ไม่มั่นคงภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาที คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงทันที คุณจะเริ่มรู้สึกถึงอารมณ์เหล่านี้ เพราะว่าสารเคมีมันถูกปล่อยออกมานะคะ หากคุณเอาแต่คิดว่าฉันไม่ชอบงานของฉันไม่ชอบหัวหน้า ฉันไม่ชอบเจ้านาย ไม่ชอบเพื่อนร่วมงาน ฉันช่างงี่เง่าจังเลย ฉันอยากจะฆ่าตัวตาย ทำไมฉันถึงป่วยแบบนี้ ถ้าคุณคิดแต่ความคิดเหล่านี้ คุณก็จะผลิตสารเคมีแบบเดิมๆค่ะ และคุณก็จะเริ่มทำให้ส่วนต่างๆของสมองของคุณมีอิทธิพลต่อสมองส่วนอื่นๆ สมองในส่วนลิมบิกก็จะเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่า Neuropeptide คือสารส่งสารเคมีที่เริ่มส่งสัญญาณไปศูนย์กลางของฮอร์โมนต่างๆ หากคุณกำลังคิดอย่างหงุดหงิดโกรธเกลียดชัง คุณก็จะเริ่มรู้สึกแบบนั้น เพราะนิวโรเปปไทด์ที่สร้างขึ้นในสมองส่วนลิมบิกนั้นส่งสัญญาณไปยังต่อมหมวกไตค่ะ ซึ่งต่อมหมวกไตนี้อยู่ในศูนย์พลังงานที่3นะคะ เมื่อคุณรู้สึกอารมณ์เหล่านี้โกรธเกลียดชังไม่ชอบไม่พอใจสมองของคุณก็กำลังขับเคลื่อนความคิดเหล่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปนะคะการคิดความรู้สึกหรือการคิดซ้ำๆรู้สึกซ้ำๆคิดซ้ำรู้สึกซ้ำอีกแล้วความคิดทั้งหมดนี้นะคะก็จะมาสะสมเป็นพลังงานทางอารมณ์ในศูนย์พลังงานที่3นี้นะคะถึงตอนนี้ร่างกายก็กลายเป็นจิตแห่งความโกรธความขับข้องใจความขับแค้นใจความเกลียดชังการชอบตัดสินคนอื่น มันย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแห่งการอยู่รอดจึงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความเครียดได้นะคะ เหมือนเราเสพติดความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ คนส่วนใหญ่นะคะจะมีพลังงานสะสมอยู่ที่3ศูนย์แรกค่ะเพราะว่า3ศูนย์แรกนี้เป็นศูนย์แห่งการอยู่รอดนะคะก็จะมีอะไรบ้างก็คือศูนย์ที่1คือตรงบริเวณฝีเย็บนะคะศูนย์ที่2อยู่ตรงใต้สะดือมา2นิ้วและศูนย์ที่3อยู่เหนือสะดือไป2นิ้วนะคะใน3ศูนย์นี้เป็นศูนย์แห่งความอยู่รอด ดังนั้นนะคะพลังงานตอนนี้ของคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นแม่เหล็กค่ะแม่เหล็กมันก็มีทั้งขั้วบวกแล้วก็มีทั้งขั้วลบใช่ไหมคะจะทำให้แม่เหล็กนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นน่ะมันแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไรในขั้วแต่ละขั้วเนี่ยมันก็ต้องมีพลังงานที่มันแข็งแกร่งมากเท่านั้นนะคะในวัฒนธรรมเอเชียเนี่ยก็จะรู้จักร่างกายเราในฐานะที่เป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะคะเป็นเวลาหลายพันปี
ดรโจพูดมาถึงตรงนี้ก็พอจะเดากันได้แล้วนะคะว่ามันก็คือเรื่องของจักระนั่นเองสรุปแล้วก็คือว่าศูนย์พลังงานที่ดรโจพูดถึงกับเรื่องจักระเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ดรโจจะเลี่ยงใช้คำว่าจักระเขาจะใช้คำว่าศูนย์พลังงานนะคะในขณะที่กระแสน้ำเนี่ยนะคะเคลื่อนจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้การเคลื่อนตัวของขั้วของกระแสไฟฟ้า ก็เริ่มสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้น สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี้ยมันจะมองไม่เห็นนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็น แต่มันน่ะมีอยู่จริง นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วในโลกของเราอะมันก็เป็นสนามแม่เหล็กใช่ไหม ตัวเรามันก็มีสนามแม่เหล็กอะมันจะดึงดูดกันอยู่ตลอดเวลา เขาจึงพยายามบอกว่าให้เราอะเป็นสนามแม่เหล็กที่มีคุณภาพแล้วเราจะสามารถดึงดูดสิ่งที่สนามแม่เหล็กโลกที่มีอยู่ในต่างๆหรือว่าจักรวาลมอบให้อะดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการได้เพราะเราเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะคะพวกเรานะคะจะดึงเอาข้อมูลจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มองไม่เห็นนี้นะคะที่อยู่รอบๆร่างกายของเราเนี้ยแหละ เพื่อเอามาใช้ชีวิตเพื่อความอยู่รอดและก็เปลี่ยนมันเป็นสารเคมีค่ะคุณก็จะกำลังลดสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆร่างกายของคุณลงนะตลอดจนความคิดแล้วก็ความรู้สึกในวงจรเดียวกันและคุณทำให้พลังงานทั้งหมดนั้นบิดเบี้ยวไปใน3ศูนย์แรกแล้วก็ไม่เคลื่อนไหวร่างกายของคุณก็จะกลายเป็นเหมือนชิ้นโลหะที่ไม่มีสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะเหมือนแม่เหล็ก ที่ไม่มีประจุค่ะ เป็นแค่โลหะเฉยๆ ไม่มีสนาม ไม่มีประจุ ดังนั้นลมหายใจที่เราทำหรือว่าเทคนิคการทำลมหายใจการหายใจของดรโจนี้นะคะจึงเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะเริ่มเคลื่อนย้ายพลังงานจาก3ศูนย์แรกของเรานะกลับไปสู่สมอง และเราทำเพื่อให้กระแสไหลเวียนผ่านทั้งร่างกายและสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกับว่าเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแล้วคำถามก็คือว่าแล้วจะทำยังไงดรโจก็อธิบายต่อก็คือที่กระดูกสันหลังของเรานะคะเพื่อนดูภาพนะคะมันจะมีกระดูกหนึ่งที่เรียกว่ากระดูกซาครัมเห็นไหมคะ หรือว่าทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นกระดูกอันศักดิ์สิทธิ์นะคะมันจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหัวกลับสามเหลี่ยมนี้นะคะจะมีส่วนที่เรียบอยู่ข้างบนนะคะสามเหลี่ยมหัวกลับนะและที่เรียบๆอยู่ข้างบนเนี่ยจะเป็นฐานของกระดูกสันหลังที่ตั้งอยู่โดยจุดที่เริ่มต้นคือกระดูกก้นกบ ตอนนี้ให้ทุกคนนะคะลองนึกภาพตามขึ้นไปนะจากกระดูกก้นกบของเรามองตามกระดูกสันหลังของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนถึงกะโหลกศีรษะและถูกปิดด้วยระบบของสมองที่ละเอียดอ่อนที่สุดในร่างกายระบบประสาทส่วนกลางนี้นะคะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรานะคะถ้าระบบประสาทนี้ไม่ทำงานนะ คุณก็ไม่สามารถกระพริบตาได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะย่อยอาหารได้ คุณก็จะไม่ขับถ่ายตามปกติได้ไม่สามารถที่จะปัสสาวะได้ตามปกติ ขยับตัวก็ไม่ได้ หัวใจก็ทำงานไม่เป็นปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากตรงนี้ทั้งนั้นนะ ระบบประสาทนี้จึงเหมือนสายไฟที่เดินเครื่องจักรอยู่ตลอดเวลา ก็คนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆหรือว่าคนที่รุนแรงที่สุดก็เป็นอัมพาตอะไรแบบนี้นะไม่สามารถเดินได้หรือว่าใช้ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพตามคนปกติได้อะหมายความว่าสมองส่วนเนี้ยมันเป็นการควบคุมทั้งหมดของร่างกายหรือว่าส่งสัญญาณไปบอกไปสั่งเซลล์ต่างๆที่อยู่ในการเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรแล้วมันก็ไม่ทำงาน กลับมาเป็นปกติได้นั่นเองนะ และนะคะจากกระดูกสันหลังที่พูดอยู่เนี่ยไปสู่สมองที่ว่าเนี่ยนะคะจะมีของเหลวที่อยู่ภายในค่ะก็คือน้ำในไขสันหลังนั่นเองเรียกได้ว่าของเหลวเนี้ยมันมีบทบาทสำคัญบางประการก็คือสร้างแรงลอยตัวให้กับระบบประสาทนะคะทำหน้าที่เป็นเบาะค่ะป้องกันในกรณีที่เกิดบาดเจ็บ ขอบกระดูกบางบริเวณของกะโหลกศีรษะสามารถเคลื่อนไหวได้โดยไม่กระทบกระเทือนจิตใจนะคะ
น้ำในไขสันหลังนี้มีทางเดินที่ถ่ายโอนกันค่ะของสารเคมีแล้วก็สารสื่อประสาทไปยังส่วนต่างๆของระบบประสาทต่างๆการกระทำของน้ำในไขสันหลังในสมองนี้นะคะจะช่วยอำนวยความสะดวกในการชาร์จไฟฟ้าค่ะในระบบประสาทจริงๆดังนั้นสิ่งที่ขยายการนำไฟฟ้าในระบบประสาทจึงทำให้มีตัวกรองเพียงเล็กน้อยในสมอง กระบวนการกรองเลือดและก็กระบวนการสร้างน้ำในไขสันหลังนะตรงนี้นะคะจะขอสรุปนิดนึงก็คือเซลล์อะมันจะแบบว่ามีเป็นกระแสไฟฟ้าเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำในไขสันหลังเนี้ยมันจะทำให้ระบบไฟฟ้าตรงนั้นน่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นคุณคิดดูนะคะว่าถ้าเซลล์ของเราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นร่างกายของเราอะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมร่างกายของเราจึงสามารถเยียวยาตัวเองได้แล้วดรโจก็อธิบายต่อนะคะว่ากระดูกซาคัมนะคะที่ฐานของกระดูกสันหลังตรงกระดูกก้นกบเนี่ยนะคะก็ทำงานร่วมกับกะโหลกศีรษะทุกครั้งด้วยทุกครั้งที่คุณหายใจเข้านะคะลองนึกภาพตามนะหายใจเข้ากระดูกซาคัมเนี่ยก็จะงอไปทางด้านหลังเล็กน้อยคุณลองเอนตัวไปทางด้านหลังนะ อันเนี้ยหายใจเข้าแล้วก็มาหายใจออกเนี่ยกระดูกซาคัมน่ะก็จะงอไปทางด้านหน้าโอเคนะนึกภาพออกนะคะในขณะเดียวกันนะคะตรงกระดูกซาคัมเนี่ยถ้าเราหายใจเข้าเนี่ยตรงกะโหลกศีรษะของเราอะจะเปิดออกและเมื่อเราหายใจออกกะโหลกศีรษะของเราอะมันจะปิดลง ขอให้ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาหายใจเข้าเนี่ยกระดูกซาคัมอะงอไปทางด้านหลังกะโหลกศีรษะของเราอะเปิดออกเห็นไหมและเมื่อเราหายใจออกกระดูกซาคัมจะงอไปทางด้านหน้าและกะโหลกศีรษะของเรามันจะปิดการหายใจเข้าเนี่ยกระดูกซาคัมงอไปด้านหลังและกระดูกศีรษะน่ะก็เริ่มเปิดออกน้ำในไขสันหลังนะคะก็จะเคลื่อนไปสู่สมองค่ะ เมื่อคุณหายใจออกเนี่ยกระดูกซาคัมเนี่ยก็จะงอไปทางด้านหน้าแล้วกะโหลกศีรษะของเราก็จะปิดลงมันก็คือการปิดแล้วก็ไม่ให้มันเกิดการแพร่กระจายหรือว่าดันน้ำในไขสันหลังของเราเนี่ยมันไปข้างหน้านั่นเองดังนั้นการเคลื่อนกระดูกซาคัมเนี่ยไปพร้อมกับการประสานงานกันระหว่างกะโหลกศีรษะเนี่ยนะคะจะเป็นการแพร่กระจายแบบเล็กน้อยเท่านั้น อันเนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ปกติทุกคนจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะและในขณะที่น้ำในไขสันหลังเนี่ยขึ้นที่ด้วยการหายใจเข้าและออกแบบนี้นะคะโมเลกุลเหล่านั้นก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางกระดูกสันหลังไปจนถึงสมองผ่านห้องต่างๆนะคะท่อส่งน้ำและโพรงต่างๆจากนั้นมันก็จะลงมาจนสุดตรงไขสันหลังนะคะเรียกว่า1โมเลกุลมันจะใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมง กระบวนการเนี้ยจากกระดูกซาคัมไปจนถึงกะโหลกศีรษะของคุณน่ะคุณใช้เวลา12ชั่วโมงในปกติของทุกๆวันใน1วันมี24ชั่วโมงเราก็จะได้เพียง2โมเลกุลเท่านั้นนะคะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเกร็งกล้ามเนื้อภายในของคุณอีกนะคะ กล้ามเนื้อภายในได้แก่อะไรตรงจักระหนึ่งนะศูนย์พลังงานที่1ที่ฝีเย็บของเรากล้ามเนื้อนี้นะคะเป็นกล้ามเนื้อที่คุณใช้ในการมีเพศสัมพันธ์นะหรือว่าการที่คุณคลอดลูกเรื่องของการมีความรู้สึกทางเพศอะเพราะว่าจักระหนึ่งมันเป็นเรื่องของทางเพศนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อทางช่องคลอดนะคะส่วนล่างก็คือใต้สะดือ2 นิ้ว แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนบนที่ท้องส่วนบนนะคะก็คือเหนือสะดือ2 นิ้วกล้ามเนื้อนะคะที่คุณเกร็งกล้ามเนื้อ3 ส่วนนี้นะคะมันก็จะล็อกกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องศูนย์พลังงานนะคะใน3 ศูนย์แรกนี้นะแล้วก็บีบมันถ้าบีบกล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะเป็นการเริ่มเคลื่อนน้ำในไขสันหลังขึ้นตอนหายใจเนี่ยให้วางความสนใจทั้งหมดนะคะ อยู่ที่3 ศูนย์แรกอยู่อยู่ที่จุดแรกก่อนนะจุดที่1แล้วก็ขึ้นมาจุดที่2มาจุดที่3เป้าหมายของเราอยู่ที่กระหม่อมนะคะก็คือจักระที่7นั่นเองศูนย์พลังงานที่7คุณก็ลองเอามือจับที่บนเหนือสุดของหัวของคุณน่ะนั่นน่ะเวลาหายใจนะคะก็คือ
ให้เราอะนึกถึงฝีเย็บของเราตรงนั้นนะแล้วก็ขึ้นมาตรงท้องน้อยแล้วก็ขึ้นมาต่อก็คือจุดที่3จุดที่4ตรงบริเวณหัวใจแล้วก็จุดที่5ตรงบริเวณลำคอจุดที่6ก็คือสมองตรงต่อม pineal แล้วก็คิดทะลุไปที่กระหม่อมของเราเลยให้มันไปอยู่ตรงนั้นตรงกลางระหว่างบนสุดของหัวของเราอะค่ะนั่นคือเป้าหมายที่เราจะนำน้ำในไขสันหลังขึ้นไป ต้องใช้การจินตนาการหรือว่าการคิดร่วมด้วยนะคะก็คือเวลาเราเพ่งไปที่ตรงไหนตรงนั้นมันก็จะมีพลังมากขึ้นนะถ้าคุณหายใจเข้านะคะลมหายใจเข้าของเราเนี่ยมันจะต้องช้าๆสม่ำเสมอนะคะมุ่งหมายที่จะดึงเอาจิตออกจากร่างกาย น้ำในไขสันหลังนี้นะเป็นน้ำที่วิเศษนะคะประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็สารละลายเกลือหรือว่าซอสโซลูชันนะหากคุณนำมาใส่ในสารละลายพวกมันจะเริ่มสร้างประจุไฟฟ้าค่ะดังนั้นน้ำในไขสันหลังเป็นน้ำวิเศษน้ำชั้นยอดเลยนะคะประกอบไปด้วยโมเลกุลที่มีประจุเมื่อคุณหายใจเข้าแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อภายในเหล่านั้น คุณเริ่มดึงพลังงานนั้นจากศูนย์แรกนะคะด้านล่างนะคะขึ้นสู่สมองของคุณในขณะที่คุณเร่งน้ำในไขสันหลังขึ้นสู่สมองนี้นะคะคุณจะได้รับโมเลกุลประจุนี่คือฟิสิกส์ค่ะคุณเร่งโมเลกุลที่มีประจุในทิศทางเดียวกันมันจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มองไม่เห็นและหากคุณเร่งโมเลกุลประจุไฟฟ้านี้หลายตัวคุณจะได้สร้างสนามเหนี่ยวนำที่มันมีพลังงานที่ใหญ่ขึ้นนะ นั่นหมายความว่าคุณจะได้มีสนามพลังงานมีออรารอบๆตัวคุณน่ะที่มันเยอะมากขึ้นเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณเลยนะคะตอนนี้นะคะคุณก็มีข้อมูลการเดินทางขึ้นแล้วก็ลงของน้ำในไขสันหลังนี้เรียบร้อยแล้วจากสมองของคุณไปยังร่างกายแล้วก็จากร่างกายของคุณไปยังสมอง คุณกำลังสร้างสนามเหนี่ยวนำไฟฟ้านะคะสนามนี้จะขึ้นไปยังสมองของเราและสมองจะเริ่มดึงพลังงานจาก3ศูนย์แรกของคุณขึ้นมาค่ะพลังงานที่คุณใช้ใน3ศูนย์แรกนะก็จะเป็นที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นน่ะมันเป็นเรื่องของเพศใช่ไหมคะเรื่องของการกำเนิดการคลอดลูกตรงนั้นน่ะค่ะพลังงานที่คุณใช้ในการย่อยอาหารก็คือศูนย์พลังงานที่2นะ แล้วก็พลังงานที่จะเป็นการวิ่งการเป็นนักล่านะคะก็คือศูนย์พลังงานที่3นั่นเองแทนที่มันจะถูกปล่อยออกมาเฉยๆนะคะมันจะถูกดึงขึ้นไปบนสมองค่ะอย่างถูกต้องด้วยระดับความเข้มข้นแล้วก็ระดับของ passion ค่ะ คุณก็จะได้ใช้ร่างกายของคุณเป็นเครื่องมือในการเพิ่มพลังงาน หากคุณทำสิ่งนี้นะคะ คุณกำลังปลุกมังกรที่กำลังหลับให้ตื่นขึ้น มังกรที่ดรโจพูดถึงเนี่ยมันก็คือพลังกุณฑารินีอะแต่ว่าดรโจเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้นะพลังกุณฑารินีเพราะเขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เขาให้ความสำคัญกับตรงที่ว่าเราจะปลุกมันขึ้นไปได้อย่างไร แล้วก็ประโยชน์ที่มันจะขึ้นไปถึงสมองแล้วก็ทะลุสมองของเราอะมันมีประโยชน์อะไรเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้มากกว่านะเหมือนกับเขาเน้นไปให้เหมือนกับเขาเน้นในเรื่องของการทำแนววิทยาศาสตร์ให้มีการเยียวยาร่างกายของเราอะ พอเราปลุกตรงนี้ได้ใช่ไหม มันก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆขึ้นมาจนมันทำให้คลื่นสมองของเราอะมันเป็นคลื่นสมองของ Gamma Gamma เนี่ยมันมีความถี่เดียวกับคลื่นเบตาสูงนะเบตาระดับสูงก็คือ High Beta นี่แหละมันเป็นคลื่นสมองที่มีความถี่เดียวกัน แต่คลื่นสมอง High Beta น่ะมันมีผลมาจากคนภายนอกสภาพแวดล้อมภายนอกที่ส่งผลกับเราทำให้เราเกิดความเครียดแต่ Gamma เนี่ยมันเป็นผลมาจากที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างขึ้นเองทำให้มันมีความถี่สูงและความถี่นี้เองมันจะทำให้เราสมองของเรานะมันเป็นสมองที่เป็นอัจฉริยะเข้าไปถึงสติสัมปชัญญะที่สูงส่งมากขึ้น เป็นไงบ้างทุกคนเริ่มรู้สึกว่าควรจะทำกันไหมอะดึงน้ำในไขสันหลังขึ้นสู่สมองจากที่ฟังคลิปของดรโจนะก็คือไม่ต้องทำตลอดทั้งวันแต่ทำให้มันสม่ำเสมอเช้า1ครั้งเย็น1ครั้งวันละ2ครั้งอะไรแบบเนี้ย
จากที่ฟังคลิปสมาธิของดรโจนะก็คือเขาจะทำแค่กระตุ้นแค่เพียงแบบ4-5ครั้งต่อ1สมาธิของเขาอะนั่นหมายความว่าใน1วันถ้าคุณทำสมาธิแค่2ครั้งคุณก็กระตุ้นแค่8ครั้งใน1วันเองนะไม่ต้องมานั่งกระตุ้นตลอดเวลาแล้วก็มีคลิปของดรโจนะที่นำสมาธิเรื่องของน้ำในไขสันหลังก็ต่อจากอันนี้นะ ก็สามารถเพื่อนๆสามารถฟังต่อได้เลยนะคะแล้วก็ลองหัดทำเพราะว่าเขาจะนำสมาธิแต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ลองทำกันนะหลักการมีอยู่ว่าดึงพลังงานนะคะตอนหายใจเข้าให้เราคิดไปถึงจักระที่1ที่2ที่3ที่4ที่5 6แล้วก็ไปวางไว้ข้างบนเหนือสมองของเรานะตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะกลั้นหายใจพอกลั้นหายใจเสร็จ ก็ให้บีบท้องแล้วก็ค้างไว้หน่อยหนึ่งนะไม่ต้องนานเอาแค่พอทำได้พอเสร็จตรงเนี้ยเนี่ยนับเป็น1ครั้งแล้วก็เริ่มหายใจออกแบบผ่อนคลายเพื่อนๆจะรู้สึกขึ้นมาเลยเนี่ยโดยส่วนตัวที่ทำอะจะรู้สึกว่าตัวเองร้อนขึ้นแล้วก็มีอะไรอะวูบวาบๆแล้วมันก็ยังรู้สึกว่ามันตัวสั่นน่ะนิดหนึ่งไม่เยอะมากนะ แล้วเรามาแชร์กันนะว่าพอทำแล้วเพื่อนๆมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะในคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ฝึกการดึงน้ำในไขสันหลังสำเร็จทุกๆคนนะคะเห็นรีวิวจากต่างประเทศที่หลายๆคนทำแล้วมันสำเร็จดูเขาแบบว่าปลื้มปิติอิ่มเอมใจกันหมดเลยนะสวัสดีค่ะ Sit up. And now it's time to raise your energy. Pull the mind out of the body. To use your body as an instrument of consciousness. To free yourself. Here we go. Inhale through your nose and in one slow, steady breath with the intention of pulling the mind out of the body. Inhale, pull that energy from your perineum through your lower abdomen, through your upper abdomen, through your chest and throat, through your brain, all the way to the top of your head. And hold it and squeeze those muscles, exerting pressure against the pineal gland, awakening this center. Hold it. Hold it and squeeze. And as you exhale, relax. Again, come on. Take a big drink on this one. Make it happen. Inhale through your nose, and in one slow breath, lift those muscles up and in, and pull that energy from your perineum like drawing fluid up a straw all the way to the top of your head, and hold it, and squeeze, and let your energy follow your awareness. Let it build. Hold it. Let it build. Squeeze and hold it. Hold it. Hold it. And as you exhale, relax. Don't resist. Don't let your body be your mind. Come on. Dig deep on this one. With the intention, bringing energy into your brain. Inhale through your nose. And in one slow, steady breath, pull that energy all the way up to the top of your head into your brain. Squeeze. Squeeze more. Squeeze more and hold it. Hold your breath and squeeze. Hold it. Let it build. Hold it. Hold it. Hold it.
And as you exhale, relax. Come on, give me your best. Again, come on, feel it. Come on, be moved by the Spirit. Inhale through your nose and pull that energy from your perineum all the way up to the top of your head. And hold it. And squeeze, exerting pressure against the crystals of the pineal. Squeeze more. Hold it. Let it build. Come on, let it build in your brain. Squeeze and hold. Hold it. Squeeze more. That's it. Hold right there. And as you exhale, relax. Relax. Relax.